เริ่มต้นเปิดใช้งาน Mac Mini M4 นะครับสายไฟถือว่าค่อนข้างยาวนะเขาให้สายไฟมายาว2 เมตรเลยนะครับรู้สึกว่าค่อนข้างชอบเลยสายไฟยาวดีสวยด้วยเป็นสายถักต่างหากนะครับเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปเป็นปลั๊กไฟ AC นะครับก็เหมือน Apple TV เลยจากนั้นก็กดด้านล่างนะครับมาแล้วโอเคมีเสียงตรึ้งขึ้นมานะครับกดคลิกเดียวนะไม่ต้องกดค้างนะครับมาแล้วไฟติดแล้วนะตอนนี้ก็ดูเหมือนเขากำลังบูตอยู่เสียบ HDMI นะครับเพื่อดูจอว่ามีอะไรขึ้นจอบ้างของผมไม่มีจอ Mac ไม่มีเมาส์หรือคีย์บอร์ดนะครับเป็นเซ็ตทั่วไปหมดเลยคีย์บอร์ดก็เป็นคีย์บอร์ดไร้สาย USB-C ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะควบคุมยังไงนะครับก็ดูว่าเขาขึ้นมาเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านใดซื้อ Mac Mini M4 มาก็จะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับประมาณนี้ตอนนี้ผมยังควบคุมไม่ได้นะก็เดี๋ยวเอาคีย์บอร์ด USB-C มาต่อนะครับลำดับถัดมานะครับให้เอาคีย์บอร์ดเชื่อมต่อด้วยพอร์ต USB-C ตัวนี้นะครับแล้วก็มาเชื่อมพอร์ตด้านหน้าสักพอร์ตหนึ่งที่เป็น USB-C ก็ไฟติดแบบนี้ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับถัดมาในการตั้งภาษาขึ้นอยู่กับคีย์บอร์ดของคุณนะอย่างของผมเนี่ยจะเลื่อนลงนะครับก็ต้องกดฟังก์ชันแล้วก็เลื่อนลงนะครับนี่นะ To use English as the main language, press the return key. เยี่ยมเลยมีเสียงภาคด้วยในการใช้ภาษาไทยเป็นภาษา เนี่ย หลักให้กดแป้น return ค่อนข้างชอบเลยนะครับ English as the main language, press the return key. เอาเป็น English ก่อนก็แล้วกัน Enter ครับผมพยายามลองควบคุมด้วยคีย์บอร์ดอย่างเดียวสุดท้ายก็ไม่รอดครับมาเจอจังหวะกลางๆเหมือนจะควบคุมไม่ได้นะครับสุดท้ายก็ต้องหาเมาส์ที่เป็น USB-C เผอิญผมมีตัวนี้ซึ่งเป็นตัวแปลงนะครับแปลงจาก USB-A ฝั่งนี้นะครับเป็น USB-C ฝั่งนี้ผมก็เอา USB ของเมาส์มาเสียบนะครับแล้วก็เอาตัวที่เป็น USB-C มาเสียบเข้าไปด้านหน้านะครับโอเคแล้วก็เปิดเมาส์ตัวนี้ผมสามารถควบคุมได้นะครับเดี๋ยวลองโชว์ให้ดูนี่นะลองดูควบคุมได้แล้วถ้าเกิดไม่มีเมาส์เนี่ยถือว่าแย่เลยนะครับฉะนั้นท่านใดที่จะใช้งาน Mac Mini ซึ่งมีพอร์ต USB-C อย่างเดียวจะต้องเตรียมให้ครบให้พร้อมก่อนไม่อย่างนั้นคุณจะสะดุดนะครับต้องมีคีย์บอร์ดซึ่งสามารถเสียบ USB-C ได้มีเมาส์สามารถที่จะเสียบ USB-C ได้หรือแปลงเอาก็ได้นะครับก็ให้เลือกภาษาผมก็จะเลือกภาษาอังกฤษตรงนี้เลยนะครับลองเลื่อนดูนิดนึงเลื่อนได้นี่นะครับเลือกเป็นภาษาอังกฤษกด next ก็มาตั้งค่าไปด้วยกันนะครับตอนนี้เขาก็เตรียมภาษาอยู่ตอนนี้ประเทศนะครับก็คือ Thailand กด next ถัดมาเป็นขั้นตอนของการ transfer data ถ้ามีนะครับเอามาจาก PC หรือเอามาจาก iPhone iPad นะครับแต่ว่าของผมเป็นอุปกรณ์ใหม่ผมก็ set up as new เลยนะครับเป็นอุปกรณ์ใหม่นะ continue นะครับแล้วก็ written and spoken จะให้เป็นภาษาอะไรก็คือภาษาเขียนกับภาษาพูดนะครับก็ลองดูว่าเขากดอะไรได้บ้างเป็นภาษาอังกฤษและไทยตัวนี้ที่เขามีมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยปรับอีกทีนึงก็ได้ Input ก็คือการพิมพ์เป็น ABC อังกฤษและไทย Dictation เหมือนการพูดนะครับอันนี้พูดใส่ไมค์เราจะพูดใส่ไมค์เป็นภาษาไทย Continue ไม่ใช่ตัวนี้การพิมพ์อังกฤษไทย Continue ตัวนี้แหละที่ผมจะเพิ่มนะครับเป็นภาษาไทยการพูดส่วนใหญ่ผมก็จะพูดเป็นภาษาไทยฉะนั้นภาษาอังกฤษไม่เอานะครับถ้าภาษาอังกฤษพิมพ์เอาประมาณนี้ Continue แล้วก็ accessibility การมองเห็น
แล้วก็ Mouse Hearing อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เซตอะไรไม่เอานะครับ Not now แล้วก็ Wi-Fi Setup Wi-Fi ปัจจุบัน Macman 5 นะครับโอเคแล้วก็ Continue ใส่รหัสครับใส่รหัส Wi-Fi เสร็จแล้วก็กดจอยครับเราดูว่าเขาจะจอยสำเร็จไหม Connecting อยู่ข้างล่างนะครับโอเคเหมือนจะได้แล้วนะครับเขาก็จะมีถามเรื่อง Data กับ Privacy นิดหน่อย Continue ครับโอเค Create a Mac Account นะครับตัวนี้เป็น Mac Account ก็คือเป็น Account ของผมนั่นเองนะครับถัดมาใส่ User แล้วก็ Account Password นะครับโอเค Continue ครับเขาก็จะสร้างตัว Account ซึ่งเขาจะมีจังหวะให้ไปเชื่อมกับ Apple ID Apple Account ของเราด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้คือกำลังเซต Account ที่อยู่ภายใต้ตัวนี้อยู่นะครับเป็น local account นะเขาจะมีถามรหัสไปยังอุปกรณ์ Apple ของคุณด้วยนะเช่น iPhone นะครับแล้วให้คุณเอารหัสที่ขึ้นมาถามเป็นเหมือน Two Factor ID เป็นรหัส2ชั้นที่ปรากฏขึ้นบนมือถือ iPhone อุปกรณ์ Apple มาใส่นะครับก็จะขึ้นมาลำดับถัดไปเป็นแบบนี้โอเคจากนั้นก็ I have read อ่าน condition เงื่อนไขเรียบร้อยแล้วโอเค agree เลยครับล็อกอินเข้าสู่ Apple Account อยู่นะครับตอนนี้เหมือนเราใช้งาน iPhone iPad ทำนองเดียวกันเขาก็จะขึ้นไปผูก Apple Account ของเรานะครับเขาให้แยกพาสเวิร์ดกันนะครับผมใส่พาสเวิร์ดแล้วผมก็กด use separate เลยเพื่อที่จะสร้าง local account นะครับถัดมาจะเป็นลำดับของการตั้งค่าครับเป็นเรื่องของ location service นะครับแล้วก็การตั้งค่าอื่นๆเขามี default มาให้อยู่นะครับ Siri on เราสามารถ custom เพิ่มเองได้นะจะเปิดจะปิดอะไรนะครับอย่างของผมเนี่ยของผมก็รู้สึกว่าใช้ default ดีกว่าไม่จำเป็นต้องเปิดพวกข้อมูลพวกนี้ให้ Apple ก็ได้มัน off อยู่การตั้งค่าเริ่มต้นก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ Match Setting ต่อไปเลยนะครับแล้วก็อื่นๆ Apple Intelligence ตรงนี้ลองอ่านดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างอย่างของผมเนี่ยก็ยังนะส่วนอื่นๆ Writing Tool อะไรพวกนี้ก็สคิปนะครับก็ Continue ไปเลยจริงๆสคิปก็ได้ Continue ก็ได้ผม Continue ไปเพื่อไปเราถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะในการตั้งค่าก็ลองตั้งดูนะครับมาแล้วมันก็คือ Apple Mac ดีๆนี่เองนะครับเหมือนกับเราซื้อ MacBook เลยแต่ตัวนี้เป็น Apple Mac mini ซึ่งคล้ายๆกับตัว Mac ที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับตอนนี้เขาถามว่าคีย์บอร์ด Setting Assist นะครับก็ Continue ไปก่อนการตั้งค่า Identify Your Keyboard นะครับตัวนี้ Shift Identify Your Keyboard Press any key ประมาณนี้นะครับเขาก็จะพยายามเรียนรู้พยายามดูว่าคีย์บอร์ดของอะไรนะครับ Select Keyboard Type คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดของประเทศไหนนะครับปกติก็เป็น Standard US นี่แหละโอเคพร้อมแล้วครับถือว่าเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้ามาปกติเราสามารถที่จะลองเล่นได้ลองทดสอบได้ครับโอเค Continue ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วเซตอัพเรียบร้อยแล้วคีย์บอร์ดใช้งานได้นะครับมาตามนี้นะสามารถพิมพ์ได้ตามปกตินะครับผมใช้คีย์บอร์ดทั่วๆไปนะครับปกติผมก็ใช้กับ Windows ส่วนเมาส์ก็ใช้ทั่วๆไปเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์ฟิลิปนะครับแปลงเอาก็ใช้งานได้ผมจะมีแค่ Mac Mini M4 ตัวนี้อย่างเดียวแรม24 กิกนะครับทุกอย่างจอพวกนี้เป็นของเซ็ต Windows หมดเลยนะครับถือว่าโอเคนะใช้งานได้ไม่เลวนะครับตั้งใจเอามาทำ AI ตอนนี้ก็สามารถที่จะ
ใช้งาน Mac ได้แล้วครบถ้วนนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นนะแค่นี้เสร็จแล้วที่เหลืออยู่ก็ลองค้นหาลองใช้งานได้นะครับเหมือนกับเราตั้งค่า iPad เหมือนกับเราใช้งาน Mac ทุกอย่างก็จะเห็นของเราที่มาจากคลาวด์นะครับคิดว่าน่าจะเห็นเหมือนกันเพราะว่าเมื่อสักครู่ก็เห็นโน้ตผมมาแล้วนะอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเบื้องต้นนะสามารถที่จะทำตามผมได้เลยท่านใดที่จะซื้อ Mac เนี่ยมีส่วนลดนะถ้าเกิดคุณสมัครให้เข้าเป็นนักศึกษาลองหาดูว่าคุณสามารถใช้สิทธินักศึกษาที่ไหนบ้างไปเรียนออนไลน์ก็เป็นนักศึกษาได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมซื้อสิทธินักศึกษาลดประมาณนะ 10% นะครับก็ถือว่าเอามาใช้งานกับ AI น่าจะเหมาะพอสมควรผมลองศึกษาข้อมูลดูทั้งหมดแล้วเหมาะมากๆนะครับแต่ว่าก็จะรันโมเดลต่ำๆหน่อยไม่เกิน 12B คิดว่าได้นะครับก็เลยเอามาแนะนำซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์การตั้งค่า AI นะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการเริ่มต้น Unbox แล้วก็ตั้งค่าเข้าใช้งาน Mac นะครับตัวนี้เป็น Mac mini ที่คิดว่าสมบูรณ์แบบนะเขาก็นิยมใช้กันนะครับคลิปต่อๆไปมาชมเรื่องของการตั้งค่า AI กันเรามาเริ่มทำให้ Mac ตัวนี้รันด้วย AI นะครับผมจะติดตั้ง OpenClaw ใช้ Tool เป็น Gateway เชื่อมต่อตัว API นะครับแล้วก็ใช้งานเราจะดูเลือก AI กันเป็นซีรีส์เลยนะครับลองกดติดตามรอรับชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเท่านี้ท่านใดที่เซิร์ชมาเจอก็จะเห็นการตั้งค่าตัว Mac mini ในการเริ่มต้นใช้งานนะครับเท่าที่ผมลองใช้งานสักพักก็รู้สึกว่าค่อนข้างชอบเลยนะครับท่านใดที่คิดว่าจะเอามาใช้งานที่บ้านแล้วก็ใช้งานกับชุดจอเดิมรวมถึงเมาส์คีย์บอร์ดที่เป็น USB-C ก็ใช้ได้ครับค่อนข้างดีเลยตอนนี้ผมก็เปิดมาทดสอบแล้วก็ตั้งค่าบางอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับลองมาเปิดเว็บไซต์กันสักนิดหนึ่งผมจะเปิด Safari นะครับแล้วก็ลองเข้า YouTube ให้ชมนะก็ค่อนข้างดูดีเลยนะครับเสียงดังด้วยผมจะลองทดสอบเปิดวิดีโอสักหน่อยนะครับเนี่ยครับทั่วๆไปนั่นแหละแต่ว่าแล้วก็ปิดครับถ้าเกิดต้องการเปิดใช้งานใหม่ก็เสียงดังดีแค่นั้นเองง่ายมากเป็นระบบสัมผัสนะครับเราก็สามารถเลือกหมวดอาหารได้สังเกตดูเราจะเห็นอาหารอยู่ด้านในโอ้โห 2,500 ปีก่อนในสมัยพุทธกาลขณะที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศธรรมในแคว้นมคธเนี่ยครับการควบคุมทุกอย่างไหลลื่นนะครับสามารถที่จะใช้นิ่งๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าใช้งานได้แล้วเหลือปรับจูนรายละเอียดปลีกย่อยนะครับก็มาเป็นเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ